呀，小屋里有钱。练健步嘛，那冇路摊。How much? 60. ไปเนี่ย2,000แน่ๆไม่ป่วยเลยไปก่อนแล้วเก็บตังค์ไปก่อนก็ได้我的月薪买个都能习惯。没有要求，没有然后我自己ตามเอาไว้เนี่ยขายดีไม่ใช่ตามมาอยู่เลยไม่ใช่ร้านเขามันเป็นมันจะได้ใหญ่ไหมนะนี่นะทำไม